ในวันนี้เราจะชวนกันคุยเรื่องราวดีๆที่จะเติมเต็มวันของเราด้วยความเข้าใจและการได้รับความเคารพจากผู้อื่นในแบบที่เราทุกคนต้องการกันครับและไม่ว่าเพื่อนๆจะกำลังเดินทางไปทำงานกำลังพักผ่อนอยู่ที่บ้านหรือหยิบกาแฟมาจิบอยู่ข้างๆต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เลือกเปิดคลิปนี้มารับฟังกันวันนี้เราจะเริ่มจากแนวคิดง่ายๆที่สามารถเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราโต้ตอบกับโลกรอบตัวเราครับพร้อมแล้วมาเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันนะครับกับปันสมองกับผมนิววิราชัยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่อง10พฤติกรรมนะครับที่สามารถทำให้เราได้รับความเคารพมากขึ้นพร้อมแล้วเรามาเริ่มพฤติกรรมแรกกันเลยนะครับพฤติกรรมแรกที่สามารถทำให้เราได้รับความเคารพมากขึ้นนั่นก็คือการแบ่งปันเรื่องราวที่เราไม่ชอบเกี่ยวกับตัวเองในโลกที่เราต่างแข่งขันเพื่อเป็นที่จดจำและมีภาพลักษณ์ที่ดีจึงเป็นเรื่องยากครับที่จะยอมรับข้อบกพร่องของเราเองแต่อีกแง่มุมหนึ่งของการยอมรับคือการทำให้เราเป็นมนุษย์มากขึ้น เมื่อเราแบ่งปันสิ่งที่เราไม่ชอบเกี่ยวกับตัวเองเราไม่เพียงแต่แสดงความกล้าหาญออกมาแต่ยังแสดงถึงความเป็นจริงและช่วยให้เราสามารถเชื่อมโยงกับผู้อื่นได้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยตัวอย่างเช่นเราอาจจะพบว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องยอมรับว่าฉันรู้สึกไม่สบายใจเลยที่ต้องพูดต่อหน้าคนเยอะๆการออกมาพูดแบบนี้ไม่เพียงแต่ทำให้เราดูเข้าถึงง่ายจริงใจแต่ยังช่วยลดแรงกดดันและสร้างบรรยากาศที่เป็นกันเองในหมู่ผู้ฟังอีกด้วยครับเพราะท้ายที่สุดแล้วเราทุกคนล้วนมีข้อบกพร่องอยู่บ้างไม่มากก็น้อยและการยอมรับมันอย่างเปิดเผยจะทำให้เราได้รับความเคารพและความไว้วางใจจากผู้อื่นแน่นอนครับพฤติกรรมที่2คือการยิ้มน้อยลงแต่ไม่ใช่เพื่อทำให้เราดูเป็นคนเย็นชาหรือไม่เป็นมิตรแต่เพื่อทำให้ยิ้มของเรามีความหมายมากขึ้นในโลกที่เต็มไปด้วยการแสดงอารมณ์อย่างผิวเผินการยิ้มที่จริงใจและมีเหตุผลสามารถสร้างความแตกต่างได้อย่างมากแน่นอนครับ อยากให้ทุกคนลองนึกถึงเมื่อเราได้ยินข่าวดีและมองไปที่ผู้คนที่ยิ้มให้เราด้วยความชื่นชมอย่างแท้จริงยิ้มแบบนั้นมีพลังมากๆครับมันไม่เพียงแต่แสดงถึงความสุขของเราเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญญาณของความเข้าใจและความเคารพที่เรามีต่อสถานการณ์นั้นๆการยิ้มอย่างมีวิจารณญาณในเวลาที่เหมาะสมนั้นสามารถสื่อได้ถึงความมั่นใจและความจริงใจของเรามันช่วยให้คนอื่นเห็นว่าเราไม่ได้พยายามที่จะแสดงอารมณ์อย่างไม่จริงใจหรือแสดงอารมณ์ไปตามความคาดหวังของสังคมแต่เราเป็นคนมีเหตุผลและความคิดในการแสดงอารมณ์ของเราทั้งหมดนี้ทำให้ยิ้มของเรามีคุณค่ามากขึ้นและเมื่อเรายิ้มผู้คนจะรู้สึกว่ามันมาจากใจจริงครับนั่นคือสิ่งที่ทำให้พวกเขาเคารพเรามากขึ้นครับมาถึงข้อที่3นะครับนั่นคือการทวนคำที่คนอื่นพูดการสื่อสารไม่ได้มีไว้เพื่อแค่ถ่ายทอดความคิดของเราอย่างเดียวครับแต่ยังเกี่ยวกับการแสดงให้เห็นว่าเราฟังผู้อื่นด้วยความใส่ใจและความเคารพเป็นหนึ่งในเทคนิคที่ทรงพลังที่สุดซึ่งเทคนิคนั้นก็คือการทวนคำพูดของผู้อื่นเมื่อใครสักคนแบ่งปันความคิดหรือความรู้สึกกับเราควรทวนคำเหล่านั้นกลับไปยังพวกเขาบ้างมันไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นว่าเราตั้งใจฟังและเข้าใจสิ่งที่เขาพูดแต่ยังช่วยเสริมสร้างความเชื่อมั่นและความเคารพของตัวเราเองกับผู้ฟังด้วยตัวอย่างเช่นหากเพื่อนร่วมงานของเราบอกว่าฉันกำลังกังวลเกี่ยวกับโปรเจกต์นี้มากๆเลยนะการที่เราตอบไปว่าฉันเห็นด้วยว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ท้าทายนะและฉันเข้าใจว่าคุณกำลังกังวลอยู่สิ่งเหล่านี้จะช่วยเปิดประตูสู่การสนทนาที่ดีที่มีความหมายมากขึ้นอย่างแน่นอนครับด้วยการใช้เทคนิคเหล่านี้เราจะไม่เพียงแต่ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าถูกฟังอย่างแท้จริงหรือได้รับการตั้งใจฟังอย่างแท้จริงแต่ยังแสดงให้เห็นว่าเรามีความสนใจและเคารพในสิ่งที่เขาแบ่งปันนั่นคือพื้นฐานของการสร้างความเคารพที่แท้จริงครับมาถึงข้อที่4ที่เราจะหยิบมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับคือการเป็นคนแรกที่แสดงความเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยในการสนทนาการแสดงความคิดเห็นของเราอย่างรวดเร็วและชัดเจนเป็นสัญญาณของความมั่นใจและความเป็นผู้นำมันแสดงให้เห็นว่าเราพร้อมที่จะรับผิดชอบสิ่งที่เราเชื่อและเราไม่กลัวที่จะนำทางหรือท้าทายแนวคิดเดิมๆตัวอย่างเช่นในห้องประชุมที่มีการเสนอแนวคิดใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆการเป็นคนแรกที่พูดว่านี่เป็นแนวคิดที่น่าสนใจแต่ฉันมีข้อกังวลเกี่ยวกับจุดๆๆจะทำให้เราดูเป็นผู้ที่มีความคิดเห็นที่ชัดเจนและเป็นผู้ที่พร้อมที่จะสนับสนุนหรือตั้งคำถามเมื่อจำเป็นการเปิดเผยความคิดเห็นของเราไม่เพียงแต่จะช่วยให้เรามีอิทธิพลในการสนทนาแต่ยังเป็นวิธีที่ทรงพลังในการสร้างความเคารพในหมู่ผู้ฟังของเราด้วยครับ
พวกเขาจะเริ่มเห็นว่าเราเป็นคนที่มีความคิดเห็นมีความเชื่อที่แข็งแกร่งซึ่งนั่นเป็นส่วนสำคัญในการสร้างความเคารพที่ยั่งยืนครับข้อที่5นะครับหรือพฤติกรรมที่5คือการใช้วลีคำว่าฉันเข้าใจและฉันรู้สึกความสามารถในการแสดงความเห็นอกเห็นใจเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งและน่าเคารพการใช้วลีเหล่านี้เป็นวิธีที่แสดงให้เห็นว่าเราไม่เพียงแค่ฟังคนอื่นแต่ยังรู้สึกและเข้าใจพวกเขาอีกด้วยในสถานการณ์ที่เพื่อนร่วมงานของเราอาจรู้สึกกดดันการตอบกลับไปด้วยความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจไม่เพียงแต่ส่งสัญญาณว่าเราเป็นผู้ฟังที่ดีแต่ยังแสดงให้เห็นว่าเรามีความสามารถในการเคารพและรับรู้และตอบสนองต่อความรู้สึกของพวกเขาด้วยความเข้าใจตัวอย่างเช่นการพูดว่าฉันเข้าใจนะว่าคุณรู้สึกกังวลเกี่ยวกับงานนี้ฉันเองก็เคยผ่านเรื่องนี้มาก่อนหรือฉันรู้สึกเห็นใจที่คุณต้องเผชิญสถานการณ์ที่ท้าทายแบบนี้วลีเหล่านี้ครับช่วยเสริมความเข้าใจและช่วยให้ผู้คนรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้โดดเดี่ยวในสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญการใช้วลีคำว่าฉันเข้าใจและฉันรู้สึกเป็นการแสดงความเคารพที่ลึกซึ้งและเป็นส่วนหนึ่งของการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพมันช่วยเสริมสร้างความไว้วางใจและความเคารพแน่นอนครับข้อที่6ในการเสริมสร้างความเคารพจากผู้คนรอบข้างคือการใช้ภาษากายเพื่อสื่ออารมณ์ภาษากายเป็นส่วนสำคัญของการสื่อสารที่บ่อยครั้งเราอาจละเลยการที่เราสามารถปรับใช้ภาษากายที่สอดคล้องกับสิ่งที่เราพูดไม่เพียงแต่ช่วยเสริมสร้างการสื่อสารของคำพูดของเราแต่ยังช่วยให้เราดูมั่นใจและจริงใจมากขึ้นอีกด้วยตัวอย่างเช่นถ้าเราบอกว่าฉันเข้าใจความกังวลของคุณนะและคุณแสดงออกด้วยแววตาที่หันหน้าเข้าหาผู้พูดการกระทำเหล่านี้จะสร้างความเชื่อมโยงไปยังผู้ฟังและแสดงให้เห็นถึงความเข้าใจของเราครับการใช้ภาษากายที่ถูกต้องไม่เพียงแต่เพิ่มความน่าเชื่อถือในสิ่งที่เราพูดแต่ยังช่วยสร้างความเคารพจากผู้ฟังของเราเพราะเมื่อเราสื่อสารด้วยทั้งคำพูดและภาษากายที่สอดคล้องกันมันแสดงให้เห็นว่าเรามีความมุ่งมั่นและมีความจริงใจในสิ่งที่เราพูดครับพฤติกรรมที่7นะครับเป็นการเลือกใช้คำในการสื่อสารอย่างมีความเคารพเคยสังเกตไหมครับว่าคำว่าแต่บางครั้งทำให้สิ่งที่เราพูดก่อนหน้านั้นดูไม่สำคัญมันเหมือนกับว่าเรากำลังจะตัดความคิดเห็นของคนนั้นหรือคนอื่นเหมือนปัดฝุ่นทิ้งไปเพื่อสร้างความเคารพและรักษาบรรยากาศในการสนทนาการใช้คำว่าและแทนคำว่าแต่สามารถช่วยได้มากเลยครับตัวอย่างเช่นแทนที่จะพูดว่าฉันเห็นด้วยกับคุณแต่ฉันคิดว่าเราสามารถพูดได้ว่าฉันเห็นด้วยกับคุณนะและฉันอยากเพิ่มว่าจุดๆการทำแบบนี้ช่วยให้ผู้ฟังรู้สึกว่าความเห็นของพวกเขามีความสำคัญและเรากำลังสร้างต่อจากพื้นฐานที่พวกเขาวางไว้ไม่ใช่ทำลายทิ้งหรือปฏิเสธมันทั้งหมดการใช้คำว่าและแทนคำว่าแต่ไม่เพียงทำให้การสนทนาเป็นไปอย่างราบรื่นแต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความเคารพและความยินดีที่จะเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างความเคารพอย่างแท้จริงครับเรามาถึงข้อที่8แล้วนะครับในการสร้างความเคารพผ่านการสื่อสารพฤติกรรมที่8ก็คือให้ความสำคัญกับการทำความเข้าใจมากกว่าเป็นฝ่ายที่ถูกต้องบ่อยครั้งในการสนทนาเราอาจตกหลุมพรางของการพยายามที่จะเป็นฝ่ายที่ถูกต้องเสมอทว่าการเป็นฝ่ายที่ถูกต้องไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญเสมอไปครับแต่การที่เราพยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนั้นมีค่ามากกว่าเมื่อเราเผชิญกับข้อโต้แย้งหรือความไม่เห็นด้วยการถามคำถามที่เปิดกว้างเช่นคุณสามารถบอกฉันเพิ่มเติมเกี่ยวกับมุมมองของคุณได้ไหมหรือฉันอยากรู้ว่าอะไรทำให้คุณรู้สึกแบบนี้สามารถช่วยให้เราเข้าใจมุมมองของอีกฝ่ายได้ลึกซึ้งมากขึ้นครับการทำความเข้าใจนี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดความขัดแย้งแต่ยังช่วยให้เราสามารถสร้างความเคารพในระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นมันแสดงให้เห็นว่าเรามีความเคารพต่อมุมมองและประสบการณ์ของผู้อื่นแม้ว่าเราอาจจะไม่เห็นด้วยกับพวกเขาเสมอไปก็ตามพฤติกรรมที่9นะครับเป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆนั่นคือการฟังอย่างตั้งใจเคยรู้สึกไหมครับว่าในขณะที่เรากำลังพูดอยู่บางครั้งผู้ฟังดูเหมือนว่าเขากำลังคิดถึงอะไรอื่นอยู่และพร้อมที่จะพูดตัดบทเราเสมอการฟังจึงไม่ใช่แค่การรอคอยโอกาสที่จะพูดตอบกลับแต่เป็นการให้ความสนใจอย่างเต็มที่และพยายามเข้าใจสิ่งที่อีกฝ่ายกำลังพยายามสื่อสารอยู่เมื่อเราฟังด้วยใจจริง
เราไม่เพียงแต่ได้ยินคำพูดที่พูดออกมาแต่เรายังต้องรับรู้ถึงอารมณ์และความต้องการที่อาจไม่ได้พูดออกมาโดยตรงอีกด้วยการตอบสนองต่อสิ่งเหล่านี้สามารถช่วยให้คนที่เราพูดด้วยรู้สึกว่าถูกเคารพและได้รับความเข้าใจอย่างแท้จริงการฟังอย่างแท้จริงเป็นศิลปะครับและมันคือพื้นฐานของการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความเคารพซึ่งกันและกันเมื่อเราแสดงให้เห็นว่าเรากำลังให้ความสำคัญกับการฟังเรากำลังส่งข้อความว่าเราให้คุณค่ากับคนที่เรากำลังพูดด้วยอยู่ครับมาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะครับพฤติกรรมที่10คือการรับรู้และตอบสนองต่อความต้องการที่ไม่ได้พูดออกมาบางครั้งสิ่งที่สำคัญที่สุดในการสื่อสารไม่ได้เป็นสิ่งที่พูดออกมาแต่เป็นสิ่งที่ไม่ได้พูดการเป็นคนที่สังเกตและเข้าใจถึงสิ่งที่ผู้คนรอบข้างต้องการหรือรู้สึกโดยไม่ต้องมีคำพูดนั่นเป็นคุณสมบัติของผู้นำที่ยอดเยี่ยมและเป็นผู้ที่มีความเคารพสูงตัวอย่างเช่นเมื่อทีมงานของเราดูเหมือนจะเหนื่อยล้าและกดดันจากงานต่างๆแทนที่จะเน้นย้ำถึงรายการของงานที่ยังค้างอยู่เราอาจจะเสนอการพักผ่อนหรือการให้การสนับสนุนทางอารมณ์ต่างๆการแสดงความเข้าใจเหล่านี้ไม่เพียงแต่ช่วยบรรเทาความเครียดแต่ยังเป็นการส่งข้อความว่าเราเคารพและใส่ใจทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตใจของพวกเขาความใส่ใจในเรื่องเหล่านี้สามารถสร้างเป็นพื้นฐานที่แข็งแกร่งสำหรับความเคารพที่ยั่งยืนและความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งมันแสดงให้เห็นว่าเราเข้าใจและให้ความสำคัญกับทุกๆอย่างไม่ใช่แค่เพียงสิ่งที่พูดออกมาเท่านั้นแต่ยังรวมถึงสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมาอีกด้วยเป็นยังไงกันบ้างครับหวังว่าในวันนี้ทุกๆเรื่องราวที่เราแชร์กันไปจะเป็นแรงบันดาลใจให้วันของเพื่อนๆมีความหมายและเต็มไปด้วยความเคารพต่อผู้อื่นมากขึ้นนะครับอย่าลืมว่าการเคารพคือการให้และมันเริ่มต้นที่ความเข้าใจมาเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างโลกที่เราให้ความสำคัญต่อกันและกันอย่างที่เราเคยพูดกันเสมอว่าการสื่อสารที่ดีเริ่มต้นที่หัวใจที่เปิดกว้างครับเราจะพบกันใหม่ในตอนหน้าทุกวันจันทร์พุธศุกร์พร้อมเรื่องราวดีๆที่จะทำให้เราเข้าใจว่าการให้ความเคารพไม่ใช่สิ่งที่เราต้องทำแต่เป็นสิ่งที่เราเป็นวันนี้ผมนิว วีระชัยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ